เ
ดีเลยโอ้โหแรงกระโกรธด้วยจะได้หน้าเลยเจ๋งทำลูกเล่นช่องลูกตายเจ็บก็อยู่rồi à ồครับจะได้ไปก็ชอบเพื่อบ้านอีกอย่างเดี๋ยวหนูหน้าโดด
ว่าเป็นกระโดน